ทีนะคะ คือบัวทะเลเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอ้โหมันเป็น เย็นด้วยนะเย็นค่ะนะตื่นเต้นไปเลยแล้วไงแล้วไงยังไม่ตายเลยนะบัวทะเลมากแม่นาทีใช่ อ่าเลียวตอนนี้มาตัวอะไรลูก ว่าบ้านของบัวทะเลบัวทะเลเหรอ ทะเลค่ะ มาแล้วดุนมากินแล้วกินข้างหลังนึง มัมใหญ่เลยอ่ะเหมือนมันจะกินผักบุ้ง ใช่ มี3 ตัวเนี่ย3 ตัว ดูดิเลียว ถ่ายโทรศัพท์ โอ้ ได้ไหมอู้ผักบุ้งลอยเต็มเลยค่ะ อ๋อของผักบุ้งมาล่อ ใช่ นี่ เหมือนตัวที่เรานั่งถ่ายรูปอยู่ข้างนอกเลยเมื่อกี้เลยอ่ะนี่ไงเขาจะไปข้างผักบุ้งข้างบนนะลูกไปจับ ได้แล้วเต็มเลย น่าจะตื่นเต้นกันแบบ